ลิงคำสาปแห่งเมืองลับแลณหมู่บ้านเล็กๆริมเชิงเขามีชายตัดฟืนคนหนึ่งชื่อว่าคำสอนเขาเป็นคนขยันอดทนแต่ในใจลึกๆกลับมีความอยากได้อยากมีมากกว่าคนอื่นทุกวันคำสอนจะเข้าป่าเพื่อตัดฟืนไปขายเลี้ยงชีพป่าที่เขาเข้าไปนั้นกว้างใหญ่ลึกและเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเตือนกันเสมอว่าอย่าเข้าป่าลึกเกินไปเพราะป่านั้นมีทางเข้าแต่ไม่มีทางออกสำหรับคนใจไม่ซื่อแต่คำสอนไม่เคยสนใจเขาคิดเพียงว่ายิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งได้ไม้ดีไม้หอมที่ขายได้ราคาสูงวันหนึ่งหลังจากฝนตกหนักหลายวันคำสอนเห็นว่าป่าคงมีไม้ล้มจำนวนมากจึงรีบแบกขวานออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเขาเดินลึกเข้าไปกว่าทุกครั้งเสียงนกเสียงลมค่อยๆเงียบหายเหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเขากับเสียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกทีจนกระทั่งเขาพบกับต้นไม้ประหลาดลำต้นสีเงินใบสะท้อนแสงราวกับกระจกและรอบๆนั้นมีหมอกบางๆปกคลุมคำสอนไม่ลังเลเขายกขวานขึ้นฟันต้นไม้ต้นนั้นทันทีฉับฉับเสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่าแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพื้นดินใต้เท้าของเขาสั่นไหวหมอกขาวลอยเข้าปกคลุมทุกทิศทัศนียภาพรอบตัวบิดเบี้ยวราวกับโลกกำลังเปลี่ยนไปเมื่อหมอกจางลงคำสอนพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในป่าที่คุ้นเคยอีกต่อไปเบื้องหน้าเขาคือหมู่บ้านที่งดงามราวกับความฝันบ้านเรือนไม้เรียงรายผู้คนแต่งกายแปลกตาและทุกอย่างดูสงบเงียบและลึกลับเพียงชั่วครู่มีชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามามองเขาก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเรียนว่าเจ้ามาจากโลกภายนอกใช่หรือไม่คำสอนยังไม่ทันตอบผู้คนรอบๆก็เริ่มหันมามองเขาเป็นสายตาเดียวกันและในสายตานั้นไม่ใช่ความยินดีแต่เป็นความระแวดระวังเขาไม่รู้เลยว่าการก้าวเข้ามาในที่แห่งนี้คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมที่เขาไม่มีวันหนีพ้นหลังจากคำสอนถูกพาเข้าไปในเมืองลับแลเขาถูกล้อมด้วยสายตาของผู้คนที่ไม่ไว้วางใจชายชราที่พบเขาก่อนหน้านั้นพาเขาไปยังศาลาไม้กลางเมืองที่นั่นมีผู้อาวุโสนั่งเรียงกันอยู่สีหน้าสงบนิ่งแต่แฝงด้วยอำนาจแล้วเสียงหนึ่งก็กล่าวขึ้นเมืองลับแลไม่ต้อนรับคนนอกคำสอนใจหายวาบเขารีบก้มกราบขอชีวิตและบอกว่าตนพลัดหลงเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจเหล่าผู้อาวุโสสบตากันเงียบๆก่อนที่ชายชราจะพูดขึ้นอีกครั้งผู้ที่จะอยู่ในเมืองนี้ได้ต้องเป็นคนที่รักษาคำพูดเท่านั้นทันใดนั้นเองมีหญิงสาวคนหนึ่งก้าวออกมาจากด้านหลังนางมีใบหน้าสงบงดงามราวกับภาพวาดดวงตาใสแต่ลึกจนยากจะหยั่งถึงนามของนางคือจันทรานางมองคำสอนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆว่าข้าจะรับเขาไว้เองเสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้นในหมู่คนเพราะการรับคนนอกไว้ถือเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นคำสอนเงยหน้ามองนางอย่างไม่เข้าใจแต่ก็รีบก้มลงขอบคุณทันทีจันทราพาเขาไปยังเรือนไม้หลังหนึ่งของนางระหว่างทางเมืองลับแลยิ่งทำให้คำสอนตะลึงบ้านเรือนสะอาดสะอ้านผู้คนพูดจาน้อยแต่ทุกคำหนักแน่นไม่มีเสียงทะเลาะไม่มีการโกหกไม่มีการเอารัดเอาเปรียบทุกอย่างสมบูรณ์แบบเกินจริงเมื่อถึงเรือนจันทราหันมามองเขาอีกครั้งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าหากเจ้าจะอยู่ที่นี่เจ้าต้องจำไว้เพียงข้อเดียวคำสอนตั้งใจฟังอย่างเคร่งเครียดห้ามโกหกห้ามผิดคำพูดไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ก็ตามไม่อย่างนั้นเจ้าจะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานนางหยุดเล็กน้อยก่อนจะเสริมว่า
และหากเจ้าสัญญาอะไรกับข้าเจ้าต้องทำให้ได้คำสอนพยักหน้าทันทีโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยข้าสัญญาข้าจะไม่โกหกและจะรักษาคำพูดทุกอย่างคำพูดนั้นหลุดออกจากปากเขาอย่างง่ายดายแต่เขาไม่รู้เลยว่าคำสัญญาที่พูดออกไปโดยไม่คิดกำลังจะผูกชะตาของเขาไว้กับสิ่งที่ยากเกินจะรักษาคืนวันผ่านไปอย่างเงียบสงบในเมืองลับแลคำสอนเริ่มคุ้นเคยกับวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่เขาได้เรียนรู้ว่าทุกคนพูดความจริงเสมอไม่มีใครผิดคำสัญญาแม้แต่น้อยและนั่นคือเหตุผลที่เมืองนี้สงบสุขราวกับไม่มีความทุกข์ใดแทรกอยู่ได้ส่วนจันทรานางดูแลเขาอย่างดีทุกวันหุงหาอาหารให้สอนกฎของเมืองและคอยเตือนเขาเสมอเมื่อเขาเผลอพูดอะไรโดยไม่คิดจากความห่วงใยค่อยๆกลายเป็นความผูกพันและไม่นานนักคำสอนก็เริ่มตกหลุมรักนางโดยไม่รู้ตัวชีวิตคำสอนเริ่มสดใสยิ่งกว่าเดิมไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็จะมีนางอยู่เคียงข้างเสมอคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนเรือนไม้คำสอนนั่งเคียงจันทราแล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงใจว่าจันทราหากข้าอยู่ที่นี่ตลอดไปเจ้าจะยอมอยู่กับข้าหรือไม่จันทรามองเขานิ่งสายตาของนางไม่แสดงความดีใจแต่ก็ไม่ปฏิเสธหากเจ้ารักษาคำพูดได้ตลอดไปข้าก็จะไม่จากเจ้าไปไหนคำตอบนั้นเหมือนคำสัญญาอีกข้อหนึ่งและคำสอนก็รับมันไว้โดยไม่ทันคิดถึงความหนักของมันวันต่อมาคำสอนเริ่มช่วยงานในเมืองเขาได้เห็นสิ่งที่ทำให้ใจเขาสั่นไหวทองคำเครื่องประดับและของมีค่ามากมายถูกเก็บไว้อย่างเรียบง่ายในแต่ละบ้านไม่มีใครหวงไม่มีใครเฝ้าเพราะไม่มีใครคิดจะขโมยแต่สำหรับคำสอนเขาไม่ใช่คนของเมืองนี้โดยกำเนิดภาพของชีวิตเก่าความยากจนความลำบากยังคงฝังแน่นอยู่ในใจเขาถ้าข้าเอาของพวกนี้กลับไปได้ชีวิตข้าจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไปความคิดนั้นเริ่มดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดความโลภก็เริ่มกลบเสียงของคำสัญญาและเอาชนะความรักที่มีอยู่ในใจเขาคืนนั้นเองคำสอนนั่งเงียบอยู่ข้างจันทราก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาจันทราหากวันหนึ่งข้าต้องกลับไปยังโลกของข้าจะสามารถนำของจากที่นี่ไปได้หรือไม่คำถามนั้นทำให้บรรยากาศเงียบลงทันทีจันทราหันมามองเขาช้าๆแววตาของนางเริ่มเปลี่ยนไปไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นความผิดหวังที่ยังไม่ถูกเอ่ยออกมานางตอบเพียงสั้นๆว่าของทุกอย่างในเมืองนี้เป็นของผู้ที่ไม่มีความโลภแล้วนางก็ลุกเดินจากไปคำสอนนั่งนิ่งอยู่คนเดียวหัวใจของเขาเริ่มสับสนระหว่างความรักที่เขามีให้จันทรากับความอยากได้ที่เริ่มกลืนกินจิตใจและในคืนนั้นเองเขาได้ตัดสินใจบางอย่างที่จะนำพาเขาไปสู่จุดที่ไม่มีวันหวนคืนได้หลังจากคืนนั้นคำสอนไม่อาจข่มความคิดของตนเองได้อีกต่อไปภาพของทองคำเครื่องประดับและทรัพย์สมบัติยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขาไม่จางหายแม้คำพูดของจันทราจะยังดังก้องในใจแต่เสียงของความโลภกลับดังยิ่งกว่าหลายวันผ่านไปคำสอนทำตัวปกติช่วยงานในเมืองพูดจาสุภาพและรักษาคำพูดในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างไม่ให้ใครสงสัยแต่ในความเงียบของกลางคืนเขาเริ่มวางแผนเขาสังเกตว่าในช่วงก่อนรุ่งสางผู้คนในเมืองจะพักผ่อนกันหมดและไม่มีใครออกมาเดินเพ่นพ่านเขาแอบจำเส้นทางแอบดูว่าบ้านไหนมีของมีค่าและแอบเตรียมถุงผ้าสำหรับใส่สิ่งที่เขาต้องการในที่สุดโอกาสก็มาถึงคืนหนึ่งแสงจันทร์ส่องสลัวลมพัดเอื่อยๆราวกับกล่อมให้ทุกอย่างหลับไหลคำสอนลุกขึ้นจากที่นอนอย่างเงียบเชียบหันไปมองจันทราที่กำลังหลับใบหน้าของนางสงบนิ่ง
ไร้ซึ่งความระแวงภาพนั้นทำให้มือของเขาสั่นไหวเสียงหนึ่งถามในใจว่านี่เรากำลังทำอะไรอยู่แต่เขาก็รีบสลัดมันออกไปแค่เอาไปนิดเดียวไม่มีใครรู้หรอกเขาก้าวออกจากเรือนย่องไปตามเงามืดของบ้านแต่ละหลังทีละน้อยทีละชิ้นทองคำถูกใส่ลงในถุงเครื่องประดับถูกเก็บซ่อนหัวใจของเขาเต้นแรงแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างประหลาดจนกระทั่งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังคำสอนเขาชะงักทันทีร่างกายแข็งทื่อเสียงนั้นเขาจำได้ดีเขาค่อยๆหันกลับไปจันทรายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาของนางไม่ได้โกรธแต่เต็มไปด้วยความผิดหวังแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้าทำอะไรอยู่ตรงนั้นคำถามนั้นเบาแต่หนักอึ้งคำสอนอ้าปากค้างแต่ไม่มีเสียงใดออกมาในหัวของเขาเต็มไปด้วยความวุ่นวายจะพูดความจริงหรือจะโกหกเพื่อเอาตัวรอดเพียงชั่ววินาทีนั่นเองเขาได้เอ่ยคำที่จะตัดสินชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลคำสอนก้มหน้าลงแล้วพูดว่าข้าแค่ออกมาเดินเล่นเท่านั้นคำโกหกหลุดออกจากปากเขาและทันทีที่คำพูดนั้นจบลงลมในเมืองลับแลก็หยุดนิ่งบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างประหลาดจันทราหลับตาลงช้าๆเหมือนยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเจ้าผิดคำพูดเสียงของนางแผ่วเบาแต่เหมือนดังก้องไปทั่วทั้งเมืองและในวินาทีนั้นเองคำสาปก็เริ่มทำงานทันทีที่คำโกหกหลุดออกจากปากคำสอนพื้นดินใต้เท้าเขาสั่นไหวอีกครั้งลมที่เคยสงบนิ่งกลับพัดแรงราวกับโกรธเกรี้ยวเสียงบางอย่างคล้ายเสียงกระซิบของผู้คนทั้งเมืองดังขึ้นรอบตัวผู้ผิดคำคำสอนเริ่มหายใจถี่ร่างกายของเขาร้อนวูบวาบราวกับถูกไฟแผดเผาจากภายในเกิดอะไรขึ้นกับตัวข้าเขาทิ้งถุงผ้าลงกับพื้นทองคำกระจัดกระจายแต่ไม่มีใครสนใจอีกแล้วเพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่ากำลังเกิดขึ้นกับตัวเขาเองมือของเขาเริ่มสั่นนิ้วค่อยๆงอและหดสั้นลงเล็บแข็งยาวขึ้นอย่างผิดธรรมชาติขนสีดำหยาบเริ่มงอกขึ้นลามไปทั่วร่างไม่จริงเขาร้องออกมาแต่เสียงที่ออกจากปากกลับไม่ใช่เสียงคนอีกต่อไปเป็นเสียงแหลมแหบคล้ายสัตว์คำสอนสุดลงกับพื้นพยายามคลานพยายามหนีแต่ร่างกายไม่เชื่อฟังเขาหันไปมองจันทราดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและขอความช่วยเหลือช่วยข้าด้วยช่วยด้วยข้าขอโทษข้าจะไม่ทำอีกแล้วคำพูดนั้นคราวนี้เป็นความจริงแต่มันสายเกินไปจันทรามองเขาด้วยน้ำตาคลอก่อนจะกล่าวด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยว่าเมืองลับแลไม่ลงโทษเพราะความโลภแต่ลงโทษเพราะการพูดโกหกคำสอนสั่นเขาพยายามยกมือขึ้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่มือของมนุษย์อีกต่อไปใบหน้าของเขาเริ่มยื่นออกฟันแหลมขึ้นร่างกายงอค่อมในที่สุดชายตัดฟืนผู้หนึ่งก็กลายเป็นลิงอย่างสมบูรณ์เสียงร้องโหยหวนดังไปทั่วเมืองแต่ไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วชายชราผู้เดิมเดินเข้ามามองลิงตัวนั้นอย่างสงบแล้วพูดว่าคำสัญญาคือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองนี้ผู้ที่ทำร้ายมันก็ต้องสูญเสียความเป็นมนุษย์จันทราหันหน้าหนีน้ำตาหยดลงสู่พื้นดินเงียบๆลิงที่เคยเป็นคำสอนพยายามคลานเข้าไปหาแต่ทันใดนั้นหมอกสีขาวก็ลอยเข้ามาปกคลุมอีกครั้งร่างของเขาถูกดึงออกไปไกลออกไปจากเมืองลับแลไกลออกไปจนทุกอย่างหายไปในความว่างเปล่าเมื่อหมอกจางลงเขาพบว่าตัวเองอยู่กลางป่าเดิมแต่ครั้งนี้ไม่มีขวานไม่มีเสบียง
และไม่มีทางกลับไปเป็นคนได้อีกมีเพียงร่างของลิงกับหัวใจที่ยังคงจำทุกอย่างได้และความเสียใจที่ไม่มีวันแก้ไขได้เมื่อหมอกจางหายสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงป่าลึกอันเงียบงันต้นไม้สูงทึบแสงแดดส่องลงมาเป็นลำบางๆและเสียงลมที่พัดผ่านอย่างไม่แยแสลิงตัวหนึ่งนั่งนิ่งอยู่กลางผืนดินมันคือคำสอนเขามองมือตัวเองอุ้งมือมีขนหยาบปกคลุมทั่วร่างหางยาวที่เขาไม่เคยมีมาก่อนแกว่งไกวอย่างควบคุมไม่ถนัดเขาพยายามพูดแต่มีเพียงเสียงแอะแอะแหลมแหบที่หลุดออกมาในหัวของเขายังชัดเจนความทรงจำทุกอย่างยังอยู่ครบเมืองลับแลจันทราคำสัญญาและคำโกหกเพียงครั้งเดียวทำไมเราถึงโง่ขนาดนี้แต่ไม่มีคำตอบวันแรกผ่านไปอย่างยากลำบากคำสอนไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไรเขาเคยใช้มือหยิบจับเคยใช้มีดเคยก่อกองไฟแต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงปีนป่ายและคุ้ยเขี่ยเขาหิวจนท้องบิดสุดท้ายเขาจึงต้องฝืนใจลองกินผลไม้ป่าที่ตกอยู่บนพื้นรสชาติฝาดขมแต่มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาอยู่รอดคืนแรกหนาวเย็นและโดดเดี่ยวเขานั่งกอดตัวเองอยู่บนกิ่งไม้มองพระจันทร์ที่เคยส่องผ่านเรือนของจันทราน้ำตาไหลโดยที่เขาไม่รู้ตัววันเวลาผ่านไปลิงคำสอนเริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบสัตว์ปีนต้นไม้ได้คล่องขึ้นหาอาหารเก่งขึ้นหลบหลีกสัตว์ร้ายได้ดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจของมนุษย์ทุกครั้งที่เขาเห็นเงาตัวเองในน้ำเขาจะชะงักและรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคนจากระยะไกลเขาจะรีบวิ่งเข้าไปด้วยความหวังแต่เมื่อไปถึงเขากลับทำได้เพียงส่งเสียงร้องไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครบางครั้งเขาถูกไล่บางครั้งถูกขว้างหินใส่จากชายคนหนึ่งที่เคยอยากมีชีวิตที่ดีกว่าตอนนี้เขากลับไม่มีแม้แต่ตัวตนในสายตาของใครเลยคืนหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่บนกิ่งไม้สูงลมพัดเอื่อยๆคล้ายคืนที่เขาอยู่กับจันทราเขาหลับตาลงและในความเงียบเขาเข้าใจบางอย่างเป็นครั้งแรกไม่ใช่แค่เพราะเขาโลภแต่เพราะเขาทรยศต่อคำพูดของตัวเองและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างตั้งแต่นั้นมาคำสอนในร่างของลิงเริ่มเปลี่ยนไปเขาไม่แย่งอาหารจากสัตว์อื่นไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็นและเมื่อใดที่เขาตั้งใจจะทำอะไรเขาจะทำมันให้สำเร็จไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนราวกับว่าเขากำลังพยายามรักษาคำพูดอีกครั้งแม้ไม่มีใครได้ยินก็ตามแต่คำถามคือมันจะเพียงพอไหมที่จะลบล้างคำสาปนั้นหลังจากคำสอนถูกขับออกจากเมืองลับแหลและกลายเป็นลิงอาศัยอยู่ในป่าลึกช่วงแรกเขายังเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นและสับสนแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบของป่าได้ค่อยๆสอนบางอย่างให้เขาเริ่มมองเห็นสิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อนวันหนึ่งเขาเดินไปพบลิงตัวเล็กๆตัวหนึ่งติดกับดักเชือกที่นายพรานวางไว้เลือดไหลอาบขามันดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดลิงคำสอนหยุดนิ่งในอดีตเขาอาจเพียงเดินผ่านไปหรือไม่ก็แย่งอาหารจากมันแต่ครั้งนี้เขากลับค่อยๆปีนเข้าไปกัดเชือกทีละเส้นจนลิงตัวนั้นเป็นอิสระมันรีบหนีไปทั้งน้ำตาโดยไม่รู้เลยว่าใครช่วยมันแต่ลิงคำสอนแค่มองตามเงียบๆอีกครั้งหนึ่ง
เขาพบลูกลิงกำพร้านั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้พ่อแม่ถูกนายพรานพรากไปแล้วลิงคำสอนยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะค่อยๆนำผลไม้ไปวางไว้ใกล้ๆแล้วถอยออกมาอย่างเงียบๆเขาไม่สามารถคืนครอบครัวให้มันได้แต่เขาสามารถทำให้มันรอดตายได้วันต่อมาเขาเริ่มพบสัตว์ต่างๆมากขึ้นแมวป่าที่ขาหักลูกนกที่ปีกหักตกจากรังลูกกระรอกที่ติดกิ่งไม้กระต่ายที่ติดหลุมดักสัตว์ทุกครั้งลิงคำสอนจะช่วยบางครั้งใช้มือบางครั้งใช้กิ่งไม้และบางครั้งแค่เฝ้าให้พ้นภัยจนพวกมันปลอดภัยเขาเริ่มเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดไม่ได้มีแค่ในตัวเขาและโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่กำลังดิ้นรนเช่นเดียวกันวันหนึ่งเขายังพบมนุษย์ด้วยพรานต่างถิ่นที่หลงป่าบาดเจ็บหมดแรงและใกล้หมดสติคำสอนยืนนิ่งอยู่ความทรงจำเก่าในใจบอกให้เขาหนีหรือปล่อยให้เป็นไปตามชะตาแต่บางอย่างในใจก็กลับไม่ยอมเขาเดินเข้าไปใกล้ส่งเสียงเบาๆแล้วนำทางพรานคนนั้นออกจากป่าแม้พรานจะไม่รู้เลยว่าผู้ช่วยชีวิตเขาคือสิ่งที่เขาเคยล่าตั้งแต่นั้นมาชื่อของลิงป่าเริ่มถูกพูดถึงในหมู่สัตว์และในหมู่มนุษย์หลงป่าบางคนบอกว่าเป็นวิญญาณบางคนบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีเมตตาแต่ความจริงมันคือคนที่เคยผิดพลาดที่สุดตอนนี้กำลังเรียนรู้วิธีไม่ให้ทำผิดซ้ำอีกและการกระทำเหล่านั้นได้เปลี่ยนชะตาของเขาอย่างเงียบงันจนกระทั่งวันที่เขาได้พบเด็กหลงป่าและบททดสอบสุดท้ายก็เริ่มขึ้นวันเดือนปีผ่านไปคำสอนในร่างลิงใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างเงียบงันเขาไม่ใช่ลิงที่ดุร้ายและไม่ใช่ลิงที่ชอบแย่งชิงเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ระวังการกระทำของตัวเองทุกย่างก้าวราวกับกลัวว่าจะผิดพลาดอีกครั้งวันหนึ่งเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ลิงคำสอนชะงักหันไปมองอย่างระแวดระวังเขาค่อยๆปีนลงจากต้นไม้แล้วแหวกกิ่งไม้ออกดูสิ่งที่เขาเห็นคือเด็กชายคนหนึ่งตัวเล็กเสื้อผ้าขาดเปื้อนใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาแม่อยู่ไหนเด็กหลงป่าในใจของเขาความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาเขาเองก็เคยหลงทางและชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเด็กชายเงยหน้าขึ้นมาเห็นลิงยืนอยู่ตรงหน้าอย่าเข้ามานะอีลิงป่าเด็กถอยหลังด้วยความกลัวลิงคำสอนหยุดทันทีเขารู้ดีว่าตอนนี้เขาไม่ใช่มนุษย์เขาทำได้เพียงค่อยๆนั่งลงและไม่แสดงท่าทีคุกคามเด็กชายยังคงสะอื้นแต่เริ่มมองลิงตัวนั้นด้วยความลังเลเวลาผ่านไปครู่หนึ่งลิงคำสอนค่อยๆหยิบผลไม้ที่เขาเก็บไว้วางลงบนพื้นแล้วถอยออกห่างเด็กชายมองผลไม้ลังเลเล็กน้อยก่อนจะหยิบขึ้นมากินด้วยความหิวจากนั้นลิงคำสอนลุกขึ้นหันไปมองทางหนึ่งในป่าเขาจำได้ทางนั้นมีลำธารและถ้าเดินตามลำธารไปจะออกสู่ชายป่าเขาหันกลับมามองเด็กแล้วส่งเสียงเรียกเบาๆแอะก่อนจะเดินนำไปช้าๆแล้วหันกลับมามองเหมือนกำลังนำทางเด็กชายลังเลนี่คือช่วงเวลาสำคัญถ้าเป็นเมื่อก่อนคำสอนอาจไม่สนใจหรืออาจใช้โอกาสนี้เอาเปรียบเด็กด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เขามีเพียงทางเลือกเดียวในใจช่วยและต้องช่วยให้สำเร็จเด็กชายกัดฟันแล้วค่อยๆลุกขึ้นเดินตามลิงไปการเดินทางในป่าไม่ง่ายหนามเกี่ยวเท้ากิ่งไม้บาดผิวเสียงสัตว์ร้องในเงาไม้ทำให้เด็กกลัวจนตัวสั่นหลายครั้งที่เด็กล้มและหลายครั้งที่เขาต้องกลับมานั่งรอบางครั้งเขาหาอาหารมาให้
แม้จะพูดไม่ได้แต่การกระทำของเขาชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆพระอาทิตย์เริ่มตกดินแสงสุดท้ายส่องผ่านต้นไม้และในที่สุดเสียงน้ำไหลก็ดังขึ้นเด็กชายวิ่งไปข้างหน้าก่อนจะร้องออกมาด้วยความดีใจน้ำมีน้ำแล้วลิงคำสอนหยุดยืนอยู่เฉยๆมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงเพราะเขารู้ว่าถ้าเดินต่อไปอีกไม่นานเด็กคนนี้จะรอดเด็กชายหันกลับมามองลิงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปมันไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแล้วแต่เป็นการขอบคุณขอบใจนะคำพูดสั้นๆนั้นทำให้หัวใจของลิงคำสอนสั่นไหวเขายืนนิ่งไม่ขยับและในวินาทีนั้นเองลมแปลกๆก็พัดผ่านอีกครั้งคุ้นเคยเหมือนคืนวันในเมืองลับแลมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นลมเย็นพัดผ่านลำธารใบไม้สั่นไหวราวกับมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นลิงคำสอนยืนนิ่งอยู่ริมทางมองเด็กชายที่กำลังตักน้ำดื่มด้วยความดีใจภาพนั้นทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นอย่างประหลาดโดยไม่รู้ตัวเขาได้ทำสิ่งหนึ่งสำเร็จแล้วตั้งใจจะช่วยและช่วยจนสำเร็จโดยไม่ต้องเอ่ยคำสัญญาแม้แต่คำเดียวทันใดนั้นหมอกสีขาวค่อยๆลอยเข้ามาปกคลุมเขารอบตัวอีกครั้งลิงคำสอนสะดุ้งหัวใจเต้นแรงภาพในอดีตย้อนกลับมาคืนที่เขาถูกสาปเสียงของจันทราเมืองลับแลเด็กชายหันกลับมาแต่ครั้งนี้เขามองไม่เห็นลิงตัวนั้นแล้วเสียงของเด็กค่อยๆเลือนหายไปในหมอกทุกอย่างเงียบงันจากความว่างเปล่านั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเจ้าจำได้หรือไม่คำสอนเขาหันไปและตรงหน้าเขาคือจันทรานางยืนอยู่ท่ามกลางหมอกงดงามเช่นเดิมแต่แววตาลึกซึ้งกว่าเดิมคำสอนพยายามพูดแต่ยังคงมีเพียงเสียงลิงแผ่วเบาจันทราเดินเข้ามาใกล้มองเขานิ่งๆเจ้าทำผิดเพราะเจ้าพูดแล้วไม่ทำแต่วันนี้เจ้าทำโดยไม่ต้องพูดนางยื่นมือออกมาแตะลงบนศีรษะของเขาอย่างแผ่วเบาคำสัตย์ไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่การกระทำที่ไม่เปลี่ยนไปแม้ไม่มีใครเห็นแสงสว่างอ่อนๆเริ่มเปล่งออกจากตัวเขาร่างของคำสอนเริ่มสั่นขนสีดำค่อยๆจางหายมือและเท้ากลับคืนรูปเดิมร่างที่งอค่อมค่อยๆเหยียดตรงความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความเบาสบายเมื่อแสงจางลงชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้งคำสอนกลับมาเป็นมนุษย์เขามองมือตัวเองด้วยความตกตะลึงก่อนจะคุกเข่าลงน้ำตาไหลอาบแก้มข้าขอโทษคราวนี้เขาพูดออกมาได้จันทรามองเขาเงียบๆก่อนจะสายหน้าเบาๆเจ้าไม่ต้องขอโทษข้าสิ่งที่เกิดกับเจ้าเป็นเพราะตัวเจ้าเองแต่จงจำสิ่งที่เจ้ารู้สึกในวันนี้ไปตลอดชีวิตหมอกเริ่มจางลงภาพของจันทราค่อยๆเลือนหายเมืองลับแลจะไม่รับเจ้ากลับไปอีกแต่โลกของเจ้ายังเปิดทางให้เจ้าเสมอคำสอนยื่นมือออกไปแต่ไม่อาจคว้าอะไรไว้ได้ทุกอย่างหายไปเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมลำธารเดิมในป่าที่คุ้นเคยแต่ครั้งนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปไม่ใช่ชายที่เต็มไปด้วยความโลภแต่เป็นคนที่เข้าใจคุณค่าของคำพูดหลายวันต่อมาคำสอนกลับถึงหมู่บ้านเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำงานสุจริตไม่โกหกไม่เอาเปรียบใครและทุกครั้งที่เขาให้คำใดกับใครไว้เขาจะรักษามันให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะยากเพียงใดต่อมาเรื่องราวของเขาเป็นคำเตือนที่เล่าขานกันในหมู่บ้านว่าคำพูดอาจเบาเหมือนลมแต่ผลของมันหนักยิ่งกว่าภูเขาและในป่าลึกแห่งนั้นบางคืนผู้คนยังคงเล่าว่าเห็นเงาของลิงตัวหนึ่งนั่งมองพระจันทร์เงียบๆไม่ใช่เพื่อหลอกหลอนแต่กำลังเตือนใจทุกคนว่าคำสัญญาไม่เคยเป็นเรื่องเล็กน้อยมนุษย์ไม่ได้พังเพราะความผิดพลาด
แต่พังเพราะไม่สามารถรักษาคำพูดของตัวเองไว้ได้